อนที่จะไปที่งานของก้าวไกลบิ๊กแบงนะคะคุณผู้ชมจะพาไปที่ฝรั่งเศสกันหน่อยนะคะคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็คณะเนี่ยนะคะก็คือนายคุณปีบุตรแสงกนกกุล2แกนนำคณะก้าวหน้าเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะเขาก็มีการจัดงานแถลงข่าวการกลับมาที่บ้านอองตูนี่ซึ่งเป็นบ้านพักเดิมของนายปรีดีพนมยงค์แกนนำคณะราษฎรนี่แหละค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าในธนาธรเนี่ยเขาได้ซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิมที่เป็นชาวเวียดนามคือนายว่าเพื่อคืนความหมายทางประวัติศาสตร์ที่หายไปซึ่งก็มีหลายคนนะคะที่เดินทางไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นสุดาพนมยงค์บุตรสาวของนายปรีดีนายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือว่าส.ศิวรักษ์ศาสตราจารย์พิเศษดร.ชาญวิทย์เกษตรศิริอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายธนพลอิ๋วสกุลบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันนายจรัญดิษฐาอภิชัยประธานสมาคมนักประชาธิปไตยชาวไทยไร้พรมแดนลี้ภัยในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็นายยันมาร์ชาลนะคะซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสที่เคยทำคลิปล้อเลียนเบื้องสูงแล้วก็คนไทยในฝรั่งเศสที่สนใจเนี่ยนะคะไปร่วมงานนี้ด้วยทั้งนี้เขาบอกว่าในงานมีการยืนไว้อาลัย1 นาทีให้กับการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวังด้วยนะคะทีนี้เนี่ยบางช่วงบางตอนนายธนาธรก็ได้พูดว่าเหตุผลหลักที่เขาเนี่ยไปซื้อบ้านหลังนี้ไม่ใช่เพื่ออดีตแต่เพื่ออนาคตแล้วก็บอกว่าวันนี้92 ปีหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองภารกิจ2475ยังไม่จบสิ้นภารกิจสรรปนาประชาธิปไตยการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์การสร้างสังคมแห่งความเสมอภาคความเท่าเทียมยังไม่เป็นจริงนะคะกลับกันวันนี้ฝ่ายปฏิรูปฝ่ายปฏิปักษ์2475ต้องการจะลบเลือนความทรงจำเกี่ยวกับการอภิวัตสยามแล้วต้องการด้อยค่านายปรีดีอย่างกระตือรือร้นนี่ว่าอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการรื้อถอนหมุดคณะราษฎรหรือว่าการอุ้มหายอนุสาวรีย์ปราบกบฏที่4 แยกหลัก4ก็ตามอันนี้นะคะเป็นบางช่วงบางตอนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเพิ่มเติมค่ะจนวันนี้92 ปีหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองภารกิจ2475ยังไม่จบสิ้นภารกิจแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์การสร้างสังคมแห่งความเสมอภาคความเท่าเทียมยังไม่เป็นจริงกลับกันกับเป็นช่วงเวลาที่ฝ่ายปฏิปักษ์2475ต้องการจะลบเลือนความทรงจำเกี่ยวกับการอภิวัตสยามและต้องการด้อยค่าอาจารย์ปรีดีอย่างกระตือรือร้นเป็นการซื้อบ้านหลังนี้เพื่อปกป้องความทรงจำเพื่อปกป้องคุณค่าและเพื่อถ่ายทอดความทรงจำและคุณค่าเหล่านี้ให้คนรุ่นต่อไปเพื่อให้พวกเขาเห็นว่าสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยที่พวกเขาได้รับอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้มาฟรีๆและเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะต้องปกป้องมันเพื่อส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปอีกทีหนึ่งนี่นะคะแล้วเขายังพูดด้วยนะคะว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนเป็นต้นไปจะใช้เวลาในการออกแบบบ้านหลังนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมแล้วก็จะบอกเล่าเรื่องราวการอภิวัตสยามและคุณูปการของนายปรีดีรวมถึงทำที่พักให้กับแขกหรือนักท่องเที่ยวไปจนถึงพื้นที่จัดกิจกรรมและบอกว่าในเดือนตุลาคมจะคัดเลือกผู้รับเหมาจากนั้นนะจะใช้เวลาปรับปรุงก่อสร้างช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนปีนี้ถึงเมษายนปีหน้าแล้วพฤษภาคมปี68จะเปิดบ้านอย่างเป็นทางการหวังจะให้ทัน11 พฤษภาคมซึ่งจะตรงกับวันเกิดครบรอบวันเกิดของนายปรีดีนี่นะคะบอกโอ้ภารกิจ2475เนี่ยยังไม่จบการปฏิรูปสถาบันก็ยังไม่เป็นความจริงฟังกันเอาเองอยู่กันที่เรื่องของการเสียชีวิตของบุ้งอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้เป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสพรรคก้าวไกลล่ะค่ะในฐานะที่เขาเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้ออกมาพูดถึงการเสียชีวิตของบุ้งเหมือนกันนะคะแล้วก็พูดในทำนองที่ว่าไม่รู้จักกวน3 นิ้วเป็นการส่วนตัวค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะห้ามการอดข้าวได้ไหมด้วยแต่ขอให้ห่วงชีวิตตัวเองก่อนนะคะยืนยันว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ฉกฉวยโหนบุ้งหวังผลการเมืองค่ะนายพิธาเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะเกี่ยวกับข้อเรียกร้องต่างๆว่ามีหลายๆฝ่ายนะคะเรียกร้องที่กรมราชทัณฑ์
ให้เปิดเผยข้อเท็จจริงอย่างโปร่งใสเพราะหากยังไม่ชัดเจนเข้าใจผิดอยู่จะทำให้เกิดความบาดหมางในสังคมมากขึ้นไปอีกค่ะเรื่องนี้นะคะนายพิธาก็บอกว่าตนเองเคารพนะคะทนายความนายกฤษดางค่ะและก็เนื้อหาที่แถลงก็ต้องเป็นข้อมูลจริงจากทางการแพทย์และข้อมูลการรักษาจากกรมราชทัณฑ์ด้วยค่ะการไม่ได้ข้อเท็จจริงเรื่องเกี่ยวกับคุณเนติพรเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีความชัดเจนแล้วก็มีความเข้าใจผิดเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความบาดหมางในสังคมเข้าไปใหญ่แต่คราวนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงใช่ไหมครับคุณทวีสอดส่องบอกว่าวันจันทร์นี้จะออกมาให้ข้อมูลกับทางครอบครัวก็คิดว่าถ้าเกิดครอบครัวไม่ติดอะไรเปิดเผยตรงนี้ก็จะได้เห็นว่าตกลงแล้วต่อท่อหายใจผิดเข้าท่ออาหารซึ่งลมมันก็ต้องเข้าที่กระเพาะไม่ได้เข้าที่ปอดเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เสียชีวิตอันนี้จริงไม่จริงก็ขอให้สังคมตั้งสติแล้วก็รอฟังข้อมูลจากแล้วก็มีข้อคำถามค่ะว่าการที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่าถูกโยงเข้ากับคดีมาตรา 112 นั้นนายพิธาก็บอกว่าต้องแยกออกจากกันการแก้ไขมาตรา 112 หรือการปฏิรูปสถาบันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่บุ้งเองเรียกร้องส่วนสาเหตุที่ทำให้บุ้งเองต้องอดอาหารเป็นเวลานานเป็นเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์ในการประกันตัวน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บุ้งเองและอีก 2-3 คนอดอาหารมากกว่าจะเป็นเรื่องมาตรา 112 ค่ะผมคิดว่าก็ต้องแยกกันหลายเรื่องนะครับแน่นอนว่าการแก้ไขมาตรา 112 หรือการปฏิรูปสถาบันก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องที่เราต้องรับว่าเป็นสิ่งที่คุณเนติพรเรียกร้องนะครับแต่ว่าในช่วงหลังๆที่ทำให้คุณเนติพรต้องอดอาหารมาเป็นเวลานานเนี่ยเป็นเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิในการประกันตัวนะครับนี่น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเนติพรกับอีก 2-3 ท่านเยาวชนอีก 2-3 ท่านตัดสินใจที่จะอดอาหารประท้วงมากกว่าเรื่อง 112 ครับผมก็คงพูดแทนคุณเนติพรไม่ได้นะครับท่านก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ถ้าจะให้ผมเดาผมคิดว่าคุณเนติพรไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวของเขาคนเดียวแต่ว่าเพื่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเขาหรือเสรีชนที่มีความคิดของแบบเดียวกันที่คิดว่าทุกคนควรที่จะเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายแล้วก็ยังยืนยันในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิการประกันตัวแล้วก็สิทธิในการเข้าถึงแล้วเพราะเหตุไหนสสก้าวไกลนะคะเพิ่งออกมาแสดงท่าทีหลังการเสียชีวิตเป็นการฉกฉวยโอกาสทางการเมืองหรือไม่นี่ผู้สื่อข่าวสอบถามนายพิธานะคะซึ่งนายพิธาก็ตอบชัดเจนแหละค่ะว่าไม่ใช่การฉกฉวยแน่นอนเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนไม่ว่ากลุ่มไหนก็มีอิสระเป็นของตนเองค่ะอดอาหารมาเป็นไม่ได้เป็นการฉกฉวยแน่นอนนะครับเพราะว่าการเคลื่อนขบวนของเยาวชนของกลุ่มเยาวชนไม่ว่าจะกลุ่มไหนเนี่ยมีอิสระเป็นของตนเองแล้วก็ไม่ได้ยึดโยงกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับพรรคก้าวไกลเราเนี่ยเราเชื่อในสิ่งที่นิติรัฐนิติธรรมในเรื่องที่เป็นนิติรัฐนิติธรรมเพราะฉะนั้นพวก presumption of innocence สันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน detention before trial ก็คือการฝากขังโดยที่ยังไม่ได้มีการพิจารณาไม่มีการต่อสู้คดีการไม่ถึงการเข้าไม่ถึงทนายหลังเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสากลของพรรคการเมืองที่เชื่อในระบบประชาธิปไตยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ